right? และอย่างก็คืออยู่ในโมชาโลท่านของอาจารย์โยฮันเนาะก็คือมันจะมีเส้นเหลือเนาะที่มาจากเงินครัวก็คือเป็นวัสดุที่เราต้องได้นำใช้ But what we need to understand as well is that there are two different types of organic material. แต่ว่าเส้นสำคัญที่เราต้องรู้เนาะมันจะมีอยู่2ประเภทเนาะของวัสดุที่เราต้องได้นำใช้มาทำปุ๋ยหมักเนาะ So the first type of organic material ก็คือวัสดุประเภทที่1เนาะในการนำมาเฮ็ดปุ๋ยหมัก we call it nitrogen rich material. เขาเรียกว่าไนโตรเจนเนาะวัสดุที่มันมีสารไนโตรเจนเนาะไนโตรเจนไม่บอกภาษาลาวนะ แม่นแล้ว ไนโตรเจน Which organic materials do we consider rich in nitrogen? วัสดุหรือว่าเส้นเสื้อเหลืออย่างใดที่มันมีไนโตรเจนสูง I have some here. ก็คือพวกหมากไม้เนาะพวกผักเนาะเบื้องตามนี้เนาะเปื้อนหมากไม้เปื้อนผักเปื้อนหมากไม้ผักเส้นเหลืองนี้มีไนโตรเจนสูง What is all this? It's what we get left behind from our breakfast and lunch and dinner, right? It's our food scraps. ก็คือตัวนี้จะเป็นพวกเศษอาหารเนาะที่เหลือจากในการแต่งกินเนาะในเงินครัวนี้นะก็คือมันเป็นพวกเปื้อนเนาะเปื้อนหมากไม้เปื้อนผัก Anything that's left over from our meals, anything that went bad, that we can't eat anymore, that's a resource, that's food scraps that is rich in nitrogen and we can use to make compost. ก็คือบอกง่ายๆเลยเนาะว่าเส้นที่มันมีไนโตรเจนสูงก็คือแม้นเส้นที่มันเศษเหลือจากเงินครัวเนาะ What else is rich in nitrogen? แล้วมีอย่างอีกเด้ที่มันยังมีสารไนโตรเจนสูงนะมีอย่างแม้อย่าง Green plant material. พืชสีเขียวเนาะ Anything that we're not going to use to eat and that we want to cut down, we can use it. Green plant material is rich in nitrogen. ก็คือพวกพืชสีเขียวนี่แหละพวกที่มันมีไนโตรเจนสูงอีกที่สารเนาะที่มันมีไนโตรเจนสูงเนาะ Some here. นี่อย่างขี้สัตว์เนาะ What is it? ขี้งัว No. ขี้งัว moisture from cow Manure, right? We call it manure. เมนู Manure. ขี้งัวขี้สัตว์ Manure. It could be manure from anything. It could be manure from cows, from goats, from chickens, from pigs. It could even be human manure. ก็คือเส้นที่เขาเอิ้นว่าขี้แม่นเบิดเลยเนี่ยเนาะ So manure is rich in nitrogen and we can use it. But we also need to utilize the second type of organic material. แต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้วัสดุประเภทอื่นๆอีกเนาะประเภทอื่นอีกเนาะประเภทอื่นอีกเอาเพิ่งว่ามันมีอย่าง So it's essential that we also combine this with the material that we call carbon rich. ก็คือวัสดุประเภทที่2เนาะที่มันมีสารเนาะคาร์บอนเขาเรียกว่าคาร์บอน So we need both the nitrogen and we need the carbon. ฉะนั้นในการสร้างปุ๋ยมาเนาะก็คือต้องมีอยู่วัสดุ2ประเภทนี้เนาะก็คือวัสดุที่มันมีไนโตรเจนกับมีคาร์บอนเนาะมาเบิ่งว่าวัสดุที่มีคาร์บอนไม่มีอย่าง What type of materials are rich in carbon? วัสดุอย่างใดที่มันมีคาร์บอนพวกน้องลงดาวเบิ่งดู Dry leaves, right? ก็คือพืชเอาว่าง่ายๆก็คือพืชแห้งนะประเภทพืชที่แห้งเนาะ Straw.
มันก็จะมีหญ้าแห้งอีกหญ้าแห้งใบไม้แห้ง Any dry plant material is rich in carbon. So we have dry leaves. คือมันจะมีใบเนาะใบไม้แห้ง Straw. ก็คือหญ้าแห้งหรือว่าเฟืองแม่บอก It's even possible to use paper. และอีกอย่างก็คือเจี๊ยก็ได้คือกันเนาะเจี๊ยก็เห็ดมาจากไม้เด้แม่บอกเจี๊ยก็ใช้ได้คือกัน Okay, so we need both these types of organic materials. But we also need some other things. ฉะนั้นในการทำปุ๋ยก็คือต้องใช้สองประเภทวัสดุนี้เนาะแต่ว่ายังมีอีกสองประเภทอีกยังมีอีกสองสิ่งที่เราต้องได้ใช้เนาะมันแม่นหยังน้ำ water Water, right? It's a living system, right? Like in the forest, the rain comes down, we need moisture because it's going to be a living system and everything needs water to live. So water is very important. ก็คืออีกอันนึงก็คือน้ำจะสร้างในคอนซูมแล้วน้ำก็จะมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่เนาะสิ่งที่มีชีวิตอยู่ได้ต้องได้อาศัยน้ำ And we have one more ingredient. แล้วเรายังมีอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสุดท้ายแม่นหยัง Very important. And I have a bucket of it here. I'm going to pour some on, so watch carefully. โอเคเบิ่งว่าเห็นนี่หยัง ำดินวะ เห็นหยังบ่ อากาศ See? อากาศ Air, right. Air, oxygen. ต้องมีอากาศเนาะก็คือออกซิเจนนั่นแหละ อืม Okay, this is an aerobic process. It's a process that requires oxygen. ก็คือตัวนี้มันจะเป็นขั้นตอนเนาะในการสร้างปุ๋ยหมัก We also, those are our four ingredients. Nitrogen-rich material, carbon-rich material, water, and air, oxygen. ก็ Okay? คือว่าง่ายๆเลยก็คือส่วนผสมเนาะจะมีทั้งหมด4อย่างนี้เนาะไนโตรเจนคาร์บอนน้ำกับออกซิเจนเนาะ We also need some helpers to help do the work of turning it into compost. ฉะนั้นในการสร้างปุ๋ยหมักนี้ก็คือเราต้องมีผู้ช่วยแม่นบ่ต้องมีคนเฮ็ดหั่นแหละ And we call the helpers, we call them the FBI. สร้างผู้ช่วยหั่นเนาะหมายถึงว่าผู้ช่วยตัวนี้บ่แม่นก็คือคนที่ไปเฮ็ดได้บ่แม่นได้ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยในการเฮ็ดให้ปุ๋ยตัวนี้มากลายเป็นปุ๋ยหมัก อืม ที่เอิ้นว่าเป็น FBI Who's heard of the ผู้ช่วยคนนี้ FBI? You heard of the FBI? คุณน้องเคยได้ยินสารคำเว้านี้บ่ FBI เคยเนาะ Yes Yes. The American cop shows, pew pew. ตำรวจอเมริกาเลยเนาะ It's not that FBI. ก็คือ FBI FBI ตัวนี้มันบ่แม่นเนาะมันบ่แม่นคือกันตำรวจอเมริกา This FBI ฟังใจ is fungi, อ่า F มันย่อมาจากฟังไกเป็นเชื้อราเนาะ แบคทีเรีย bacteria, แล้ว B เป็นพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนาะ and E เนี่ย invertebrates. ไม่ยังอ่ะ ก็คือ E เป็น inverter มันคืออย่างอ่ะ What are invertebrates? All the little animals. It includes the insects, but not just insects. Lots of little เอาว่า animals. ง่ายๆก็คือจุลินทรีย์ อืม จุลินทรีย์ They're the ones that do the work. So we want to encourage the FBI. We want to give the right conditions for the FBI so that they will come and turn all of this into compost. ฉะนั้นเพื่อให้ได้ปุ๋ยหมักก็คือเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมเนาะให้เหมาะสมกับพวก FBI นี้ให้เขาอยู่ได้เนาะเขาจึงสามารถช่วยเราเนาะในการเฮ็ดให้พวกทำวัสดุตัวนี้กลายเป็นปุ๋ยหมักได้เนาะ And we call this nature's magic trick because it's really like magic. ฉะนั้นก็คือเราเอิ้นง่ายๆก็คือมันคือการทำเวทมนต์เนาะมาเฮาบาเบิ่งอาจารย์จะทำเวทมนต์ให้เบิ่งเนาะการเปลี่ยนพวกหญ้าพวกเศษไม้ตัวนี้เนาะกลายเป็นปุ๋ยทันทีเนาะ Do you want to see the magic? พวกน้องอยากเห็นบ่การทำเวทมนต์ของอาจารย์การทำเวทมนต์ของอาจารย์อยาก Yes I've got my magic wand here. It's like Harry Potter, yes. อาจารย์ก็มีไม้เนาะไม้ทำมนต์เนาะ
อาจารย์จะเห็นให้เบิ่ง You know Harry Potter with the magic wand? Yeah. Okay, you have to close your eyes โอ though. เค ทุกคนหลับตา Everybody has to close หลั their บตา ทุก eyes คนหลับตาเบิดเลย so I เนาะ can อาจา show รย์ the จะ magic. ทำบุญให้เบิ่ง Okay. เนาะ Everybody close your eyes. No looking, no looking, no หลับ looking. ตาเด้อบ่ต้องเบิ่งนะ No looking. And เปิดตาได้ now you can open your eyes. See? เห็นบ่กลายเป็นปุ๋ยมาทันทีแล้วแม่นบ่ yes It's the magic. I think some of you looked. Some of you peeked, อาจาร right? ย์เห็นบางคนยังเบิ่งอยู่เปิดตา Okay, what can I do? So this is our compost. This คือตัว is, ที่พวกน้องเห็นตัวนี้จะเป็นปุ๋ยหมักได้แล้วเนาะ since some of you peeked, I'll show you. I still have this here. But we get from this to this in about 4 months. 3 to 4 months. ก็คือก้อนที่มันจะเปลี่ยนหูกจากตัวทางอิฐนี้เนาะไปเป็นตัวนี้ก็คือมันใช้เวลาประมาณ3-4 เดือนเนาะ I just want to pass this around so that you should feel it, smell it. ก็คืออาจารย์จะให้พวกน้องเนาะลองจับเบิ้งลองดมกินเบิ้งว่ากินเป็นเนื้อได้เนาะ If anybody's still hungry before lunch, ถ้าผู้ใดหิวข้าวกินก็ได้เนาะ หยอกหยอกหยอก up to you. Up to you. สินก็ได้ว่ารสชาติเป็นเนื้อได้เนาะมันเค็มบ่หรือว่ามันจางฉะนั้นก็คือก้อนที่มันได้กลายเป็นปุ๋ยมาได้เนาะก็คือมันต้องผ่านทำเหมือนพวกนี้เนาะมันต้องผ่านเหมือนพวกนี้มาบวชกับเวลาเนาะมาบวชกับเวลาแล้วมันจะได้ปุ๋ยมาครับ Okay. How do we do it actually? โอเคมีก้อนเนาะฟัง how จะเลื่อนเห็นอะไรเนาะ Obviously we don't make it like this. We need to make it in a pile, right? In a big pile. ก็คือปกติแม่น how บ่ได้ปรับสูตรเป็นอยู่นี่เนาะบ่ได้ปรับปรุงการเป็นอยู่นี่เนาะก็คือเขาก็จะอหยังเอาไปใส่เขาจะสร้างเป็นทางง่ายๆเนาะเป็นบ่อนใส่ง่ายๆ So it could be just a pile, or we could use a container. We usually use a container to hold the materials in. ก็คือต้องใช้เป็นถังเนาะโดยที่ถังนั้นก็คือมันต้องมีหูเนาะให้อากาศเข้าไปได้เนาะ There are many different types of containers. What we often use on Lotan is we take wooden pallets and we stand them up to make a square. 4 wooden pallets, tie them together, make a square. ก็คือถังในการใช้มันจะมีหลายประเภทเนาะแต่ว่าอยู่คีบูดโลทานเนาะที่อาจารย์เขามาใช้เขาเอาพวกพาเลทเนาะพวกพาเลทไม้น่ะที่เขาใส่มะเพชรอยู่ไหนของเพชรอย่างนี้นะเขาเอามาตั้งเนาะก็คือใส่อันนึงอยู่นี่แล้วเอามาตั้งเป็นหุ้มสี่เหลี่ยมขึ้นเทิงเนาะSo we have our container and then we start to fill it with the materials. ก็คือหลังจากที่ตั้งได้เป็นคือกับเป็นตูบใส่แล้วเนาะมันจะมีเตละซ้ำเนาะในการใส่พวกวัสดุตัวนี้ The container needs to be open at the bottom. It's open at the bottom, and we put it in a place where there is good drainage. แล้วก็คือบ่อนไส้เนาะในตู้ตัวนี้ก็คืออยู่ทางในเนาะบ่อนวางพื้นก็คือต้องเป็นบ่อนที่มันมีหูเนาะสามารถมีอากาศเข้าได้ We start off on the bottom with a layer of branches, twigs, branches. ก็คือในชั้นที่หนึ่งเนาะแม้เฮาใส่ก็คือเอาใส่พวกกิ่งไม้เนาะเอาใส่พวกกิ่งไม้เข้าไปเป็นบ่อนวางพื้น Why do we do this? Because it provides a layer of air, of oxygen and good drainage at the base of the pipe. เป็นอย่างเขาจึงใช้พวกกิ่งไม้มาเป็นบ่อนวางพื้นก็เพราะว่าเขาใส่กิ่งไม้แล้วมันจะมีรูแม่บอกมีรูมีช่องว่างให้อากาศเข้าไปเนาะ
And then we start to add in our materials. หลังจากนั้นก็คือเราก็ลื้นใส่วัสดุของเราเนาะที่เราก็เขียนได้มา We want to put in layers that are not too thick, about 5 centimeters in thickness. ฉะนั้นวัสดุของเราก็คือเราต้องใส่เป็นชั้นเนาะก็คือชั้นนึงบ่ให้เกิน5 ซันตินะ So we'll probably start with a layer of carbon-rich material. ซึ่งว่าเราก็จะลื้นด้วยพวกวัสดุเนาะที่มันมีคาร์บอนเนาะ Leaves or straw, dry plant material. ซึ่งว่าก็คือเป็นพืชแห้งเนาะก็คือจะเป็นหญ้าบ่เป็นใบไม้แห้งบ่เนาะ And then we'll put a layer of nitrogen-rich material. หลังจากนั้นเนาะในชั้นที่2ขึ้นไปเนาะเราก็ใส่วัสดุที่มันมีไนโตรเจน And then another layer of carbon-rich material. แล้วชั้นที่3ก็กลับขึ้นมาใส่คาร์บอนคือกันเนาะ And so on as we build up the pile. แล้วชั้นที่4กลับมาใส่ไนโตรเจนเนาะก็คือใส่เป็นแต่ละชั้นสักการอันนี้ไปจนฮอดฝาเนี่ย While we're doing this, we also need to add water. We need the materials to be moist, not completely wet, but moist. ฉะนั้นก็คือในซ่อนที่เราเตือนพวกวัสดุเข้าไปก็คือเราต้องเตือนน้ำไปพร้อมเนาะเพื่อให้มันส้มเนาะเพื่อให้มันก็คือเพื่อให้มันเปียกเดี๋ยวให้มันส้มซึม It's also good if we have diversity of materials that we're using. So we use, particularly with the nitrogen-rich material, to use as many different materials as possible. ฉะนั้นก็คือเราหมายถึงว่าพวกวัสดุที่มันมีไนโตรเจนสูงเนาะเราสามารถใช้ได้หลายประเภทเนาะ So for example, this might be a layer of green plant material. ตัวอย่างว่าเนาะก็คือชั้นที่1เนาะที่มันมีไนโตรเจนก็คือเราใช้พืชสีเขียว And then we might put in a layer of food scraps. แล้วชั้นที่2ก็คือเราใช้พวกเปลือกอาหารเนาะพวกเปลือกไม้ And we might have a layer of manure. แล้วชั้นที่4ชั้นที่3ก็คือเราจะใช้พวกขี้สัตว์ And so on as we build up the pile until we get to the top, we finish off with a big layer of carbon-rich material. แล้วก็คือเราต้องใส่เป็นชั้นอย่างนี้เนาะจนไปฮอดฝาเลยเนาะจนให้มันเต็มเลย And then we'll usually put a cover over the top. It could be a blanket or it could be a plastic covering. This helps to hold the moisture in and to keep animals out. We don't want animals coming in looking for the food scraps. แล้วก็คือหลังจากที่เราใส่เต็มแล้วเนาะก็คือเราต้องอัดฝาไว้เนาะก็คือในการอัดฝาตรงนี้มันจะใส่ยางอัดก็ได้หรือว่าใส่ผ้าอัดก็ได้เนาะเพื่อว่าให้สัตว์เข้ามากินเนาะ Once we've built up the pile like this, all we need to do is every now and then water it to make sure that it stays moist. แล้วหลังจากที่เราใส่แล้วเนาะก็คือเราต้องกวดเนาะทุกครั้งเราต้องกวดว่ามันซุนอยู่บ่ถ้ามันซุนก็ปล่อยไปเนาะถ้าบ่ซุนก็คือถ้ามันแห้งแล้วเติมน้ำใส่ And what we will find over time is that the amounts will go down until we have the final compost, which is about a third or a quarter of the original volume. ก็คือในซ่อนระยะเนาะที่เราเฝ้าเบิ่งเนาะสิ่งที่เราพบก็คือมันก็จะลุกลงไปก็คือมันจะยังเหลือประมาณ1 ช้อนชา How do we know it's ready? เขาจะรู้เดียวได้เนาะว่ามันพร้อมจะใช้งานแล้วเนาะ Well, it looks like this. We don't see any of the organic material. We don't see any leaves or any food scraps or anything like that in it. It's very crumbly and light and it has a good smell. ก็คือซ่อนที่มันพร้อมที่จะใช้งานเนาะก็คือ เป็นซ่อนที่เราเบิ่งแล้วเราบ่ฮู้ว่ามันแม่นพืชอีหยังมันแม่นวัสดุอีหยัง Okay. Any questions about this? คำถามมีบ่คำถามในขั้นตอนในการกักเกียนในการสร้าง
ทำเบิร์ดนี้เลยที่เราเรียนมานี่ผู้ใดมีคำถามถามได้นะ Who has experience of this? Who would like to share what they do? ผู้ที่เคยมีประสบการณ์เนาะในการทำ